สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม AFC นะครับแล้วก็กับสวัสดีทางฝั่งพี่น้องสปปลาวทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 17 เดือน 10 2565นะครับคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับพี่ๆก็สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันศุกร์นะครับผมก็ต้อง กับขอโทษขออภัยจริงๆนะครับพี่ๆหลุดมา2งวดแล้วนะครับหลุดมา2งวดแล้วเพราะว่าแนวทางรู้สึกว่าจอกเล็กเบิ้ลนะครับช่วงนี้นะครับพี่ๆ77เนาะ771277นะครับสลับในงวดที่แล้วนะครับผมก็หลุดไปนะครับแนวทางนะครับเบิ้ลได้จริงๆนะครับช่วงนี้นะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดที่ชอบสายเบิ้ลก็น่าจะมีโชคกันนะครับสลับช่วงนี้นะครับผม ก็สำหรับแนวทางนะครับแนวทางในสูตรวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผมเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับแนวทางหลุดมา2งวดแล้วนะครับพี่ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับผมเนาะสำหรับท่านใดที่ยังชอบในสูตรเม็ดเดียวนะครับผมก็นะครับผมในงวดนี้นะครับวันจันทร์นะครับผม ตัววิ่งนะครับที่ผมจะให้ไปนะครับวิ่งไปที่2นะครับพี่ส่วนสายรูดนะครับสายรูดนี้ผมให้ไปที่5นะครับวิ่ง2รูด5นะครับผมก็5ก็จะมีนะครับ50 51 52 53 54 55นะครับ56 57 58แล้วก็59นะครับผมนี่เลยนะครับตามนี้เลยส่วนนะครับตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่50นะครับ51 52 56แล้วก็57นะครับพี่นะครับส่วน51นี่ก็ไม่แน่นะครับพี่ก็ถือว่าเด่นอยู่เนาะเพราะว่าบางทีแนวทางหวยลาวพัฒนาเขาก็อาจจะชอบออกตามแนวทางหวยรัฐบาลไทยของเรานะครับนี่เลยนะครับพี่ถ้าชื่นชอบก็ตามได้นะครับผม50 51 52 56 57นะครับสลับตัวเน้นตัวเจาะ5คู่นะครับส่วนในหลักร้อยนะครับพี่หลักร้อยนี้หลักร้อยผมให้ไปที่เลข7นะครับพี่7ผมก็ยังคิดว่าน่าจะยังอยู่นะครับเนาะเลข7ผมให้ไปที่นะครับผม7 5นะครับ0 7 5 2นะครับพี่นี่เลยนะครับตามนี้เลยนะครับสลับสูตรเม็ดเดียวนะครับหรือใครยังไม่แน่ใจนะครับก็รอติดตามรับชมในโค้งสุดท้ายได้นะครับหรือว่าเอาแนวทางตัวเลขไปเปรียบเทียบกับแพทเทิร์นอื่นได้นะครับพี่เนาะถ้าเกิดตัวเลขใจตรงกันนะครับก็ตามได้นะครับผมเนาะในวันนี้ผมก็ขอให้มานะครับขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับพี่เนาะหลุดมา2งวดแล้วนะครับงวดนี้ขอเอาคืนก็แล้วกันนะครับสลับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับผมก่อนออกไปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมกำลังแรงใจนะครับจากพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจแอดนะครับผมเนาะขอบคุณจากใจนะครับผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเนาะนะครับแนวทางเข้านะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับวันไหนนะครับแนวทางหลุดก็ไม่น้อยใจไปกว่าพี่ๆ FC ที่เสี่ยงโชคนะครับเนาะนะคนให้แนวทางนะครับแนวทางออกเบิ้ลตลอดนะครับบางทีเราก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับวันนี้ขอให้ตรงๆเน้นๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ